สวัสดีครับท่านผู้ชมการปรากฏตัวของประธานาธิบดีปูตินช่วงนี้ท่านผู้ชมครับปรากฏตัวต่อสาธารณชนที่มากขึ้นท่านผู้ชมภายหลังสัญญาณความถดถอยพลังอำนาจของอเมริกาลดลงหลังกรำศึกกับอิหร่านที่เผาผลาญลูกจรวดป้องกันสหรัฐนี่แหละครับจนสหรัฐตอนนี้แทบจะเป็นง่อยซึ่งทั้งรัสเซียและจีนต่างเฝ้ารอโอกาสนี้มานานท่านผู้ชมครับสัญญาณการรุกรบการขยายแนวสงครามเข้าสู่ยุโรปของปูตินมันจึงเริ่มแจ่มชัดมากขึ้นทุกวันในขณะเดียวกันแนวรบยูเครนล่าสุดท่านผู้ชมปูตินเชื่อว่าการโจมตีด้วยการปล่อยฝนขีปนาวุธและโดรนนี่แหละครับพร้อมๆกันด้วยโดรนเจ็ตนี่แหละครับใส่กรุงเคียฟจะผลักดันให้ชาวยูเครนนี่แหละครับจำนนต่อวัฒนธรรมที่ต่ำกว่ามนุษย์ของตนเขากำลังฉวยจังหวะที่ยูเครนนี่แหละครับขาดลูกจรวดป้องกันแพทริออตรวมถึงนาโต้ชาติยุโรปด้วยเช่นกันการโจมตียูเครนอย่างหนักหน่วงเช้าวานนี้20สิงหาคมตัวตลกแห่งเคมลินแค่หลงผิดไปเองท่านผู้ชมครับและมันชัดเจนตั้งแต่ปี 1991 มาแล้วนะครับชาวยูเครนเป็นชาติแรกที่ประกาศเอกราชจากรัฐล้มเหลวทางตะวันออกที่ล้าหลังนี่แหละครับเพื่อแสดงให้เห็นถึงทัศนคติและความสามัคคีของชาวยูเครนอนุสาวรีย์มารดาแห่งแผ่นดินในกรุงเคียฟนี่เลยครับมันถูกประดับด้วยแสงสีน้ำเงินและสีเหลืองชูมือยกสูงประกาศอิสรภาพจากจักรวรรดิรัสเซียซึ่งเป็นสิ่งที่จักรวรรดิปูตินยอมรับไม่ได้ท่านผู้ชมครับรัสเซียใช้เวลาหลายเดือนในการเตรียมขีปนาวุธของตนเซเลนสกี้กล่าวว่ายูเครนยังขาดลูกจรวดต่อต้านอีกเป็นจำนวนมากที่จะหยุดยั้งพวกมันเขาร้องขอจากพันธมิตรสำคัญสหรัฐด้วยการซื้อลูกจรวดเหล่านั้นท่ามกลางการขาดแคลนของสหรัฐเช่นกันสำหรับการโจมตีเช้าวานนี้รัสเซียรวมขีปนาวุธนำวิถีแบบต่างๆขีปนาวุธล่อนโดนในการโจมตีข้ามคืนนี่แหละครับเพื่อเพิ่มความเสียหายต่อโครงสร้างฐานพลเรือนสูงสุดทำลายบ้านเรือนโรงพยาบาลเด็กโรงเรียนในกรุงเคียฟด่านตรวจชายแดนในโอเดสซานี่แหละครับรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานก๊าซในเขตเชอร์นิฮิลมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น17รายในกรุงเคียฟนะครับบาดเจ็บเพิ่มขึ้น42คนเซเลนสกี้กล่าวว่ายูเครนกำลังทำงานทุกวันในโครงการป้องกันภัยอากาศปรีจานี่แหละครับของตนท่ามกลางการขาดแคลนลูกจรวดแพทริออตตอนนี้มันกำลังเข้าขั้นวิกฤตสุดๆท่านผู้ชมครับสำหรับการโจมตีอย่างหนักหน่วงรุนแรงเช้าเมื่อวานนี้บริเวณนะครับเช้าเมื่อวานนี้นะครับซึ่งขีปนาวุธและโดรนนะครับจากการโจมตีอย่างต่อเนื่องนับเบื้องต้นท่านผู้ชมมันประกอบด้วยโดรนที่เป็น UAV โจมตีทั้งเจอร์ลานและเจอร์บีล่านี่แหละครับประเภทต่างๆเน้นหนักที่โดรนขับเคลื่อนด้วยเจ็ตนะครับ200 ลำขีปนาวุธบอลลิสติกมิสไซล์อิสคันเดอร์ MKN-23 รวมถึง S-400 นี่แหละครับยิงมาจากพื้นที่วอลโลเนส20 ลูกนะครับขีปนาวุธเซอร์คอนซึ่งก็เป็นขีปนาวุธล่อนไฮเปอร์โซนิกนี่เลยครับยิงมาจากแคว้นเคิร์ตนะครับและลอสต็อปจำนวน8ลูกนะครับมีการขึ้นบินของเครื่องบินตู956 ลำตู1602 ลำใช้ขีปนาวุธล่อน KH-101 เลยครับ50 ลูกโจมตียูเครนขีปนาวุธคาลิบจากเรือบูยานเอ็มจากทะเลดำ8ลูกรวมทุกรายการ286รายการท่านผู้ชมเป้าหมายหลักของการโจมตีก็คือกรุงเคียฟและเมืองเบอร์วารีนี่แหละครับประชาชนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนั่นหมายความว่ารัสเซียพุ่งเป้าคุกคามประชาชนมากกว่าอุปกรณ์อุตสาหกรรมทางทหารของยูเครนในขณะเดียวกันช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาการระดมผลิตอาวุธและสะสมเติมสต็อกของรัสเซียในช่วงระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาดูเหมือนว่ารัสเซียนี่เลยครับกำลังนับถอยหลังสู่สงครามฤดูหนาวอันโหดร้ายซึ่งก็เป็นสิ่งที่ปูตินโปรดปรานรัสเซียยังคงมีขีปนาวุธมากกว่า 1,900 ลูกสำหรับโจมตียูเครนสต็อกยังคงถูกเติมเต็มอย่างต่อเนื่องและในนั้นประกอบด้วยขีปนาวุธโอนิกนี่แหละครับ800จำนวนมากถึง6ลูกขีปนาวุธคาลิบมาก450ลูกนะครับขีปนาวุธนะครับ S-400 นะครับมีจำนวนถึง400ลูกเช่นกัน Iskander M 130ลูกเซอร์คอน120ลูก KH-101 100ลูกนี่เลยครับขี
คินซานมีอีก50ลูกและสิ่งสำคัญท่านผู้ชมครับมันมีขีปนาวุธจากเกาหลีมาร่วมอยู่ในสต็อกของรัสเซียเพิ่มเติมอีกด้วยรัสเซียผลิตขีปนาวุธต่อเนื่องนะครับรวมทั้งขีปนาวุธล่อนและนำวิถีแบบข้ามทวีปรวมแล้วมากกว่าเดือนหนึ่ง200ลูกทุกเดือนท่านผู้ชมครับรัสเซียได้รับขีปนาวุธ KN-23 KN-30 นะครับซึ่งก็เป็นขีปนาวุธแบบคัสเตอร์จากเกาหลีเหนือเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อคุณเริ่มนำเข้าจรวดจากเปียงยางคุณก็ได้ออกจากประเทศมหาอำนาจอย่างเป็นทางการแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ประเทศรัสเซียเลยครับกลายเป็นลูกค้าร้านขายอาวุธที่ถูกชาติทั่วโลกนี่เลยครับคว่ำบาตรมากที่สุดหน่วยข่าวกองกลาโหมของยูเครนระบุนะครับว่าในเดือนกรกฎาคมนี่เลยครับรัสเซียมีขีปนาวุธเกาหลีเหนือ KN ทั้ง23 24และ KN 30นี่เลยครับประมาณ50ลูกนะครับโดยเฉพาะ KN 30ยังไม่เคยถูกใช้งานในสนามรบใดมาก่อนดังนั้นนี่จึงเป็นครั้งแรกที่มันมาปรากฏตัวในคลังอาวุธของรัสเซีย KN 30 ฮาวาซอง 11C ถือว่าเป็นขีปนาวุธคัสเตอร์นะครับระยะใกล้ที่ขยายขนาดระยะทำการ600กิโลเมตรนี่เลยครับความพาหนะเคลื่อนที่ได้เกาหลีเหนืออ้างว่ามันสามารถบรรทุกระเบิดได้ถึง 2.5 ตันซึ่งเป็นเป้าหมายที่ทะเยอทะยานแต่ยังไม่ได้รับการยืนยันโดยสื่ออิสระนั่นหมายความว่าเกาหลีเหนือนี่เลยครับกำลังจะใช้สนามยูเครนเป็นสนามทดสอบขีปนาวุธล่าสุดของตนตามที่กลาโหมยูเครนระบุท่านผู้ชมครับเกาหลีเหนือได้เริ่มส่งหน่วยขีปนาวุธไปประจำการในเขตวอลเนตแล้วเพื่อใช้ขีปนาวุธแบบคัสเตอร์นี่เลยครับโจมตียูเครนมันเหมือนกับว่ามอสโกกำลังเอาซอร์สการผลิตขีปนาวุธของตัวเองให้กับคิมจองอึนนะครับผู้นำคนสำคัญของเกาหลีเหนือไปแล้วและการโจมตีของรัสเซียที่มุ่งทำลายประชาชนอย่างหนักหน่วงรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานนี่แหละครับมันกำลังทำให้เคียฟนี่แหละครับตอนนี้ต้องปฏิวัติเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเคียฟได้เปิดเผยการของตนอีกครั้งหลังจากการโจมตีของมอสโกต่อเมืองหลวงของยูเครนในสถานการณ์แบบนี้ท่านผู้ชมครับขอบเขตของการโจมตีมันถูกกำหนดไว้ว่าห้ามโจมตีผู้ที่ไร้การป้องกันและการทำลายพื้นที่เมืองและห้ามโจมตีด้วยโดรนต่อเมืองอย่างเคอร์ซอนการโจมตีเหล่านี้มุ่งเป้าไปที่ผู้ที่ไร้การป้องกันตัวเองหากมอสโกเลยครับไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขนี้ยูเครนขู่เอาไว้นะครับว่าท่อส่งน้ำมันจากคาซัคสถานนี่แหละครับมันจะถูกทำลายและโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดนี่แหละครับมันจะต้องถูกถล่มการค้าพลังงานน้ำมันจากคาซัคสถานจะถูกปิดกั้นสถานการณ์นี้ท่านผู้ชมครับประธานาธิบดีสหรัฐมีเวลาพูดคุยประเด็นนี้กับปูตินหากไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขนี่เลยครับการค้าพลังงานน้ำมันจะถูกปิดกั้นสงครามจะยังคงดำเนินต่อไปและการส่งออกน้ำมันจากรัสเซียไปยังจีนนี่เลยครับมันจะได้รับผลกระทบเศรษฐกิจจีนซึ่งสนับสนุนมอสโกนี่เลยครับมันจะถูกปิดกั้นเงื่อนไขหลักก็คือมอสโกต้องถอนตัวออกจากดินแดนที่ยึดครองนะครับสิ้นสุดสงครามและกลับเข้าสู่พรมแดนตั้งแต่ปี 1991 ซึ่งก็เป็นปีที่ยูเครนนี่เลยครับปฏิวัติปลีกตัวออกจากรัสเซียหลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายซึ่งก็เป็นประเทศแรกๆที่ประกาศอิสรภาพท่านผู้ชมกองทัพยูเครนได้หยุดการโจมตีต่อวอลโลเนตครับตามคำร้องขอของสหรัฐโดยเฉพาะรองประธานาธิบดีเจดีแวนนี่แหละครับตามที่เคียฟรายงานสถานการณ์อาจเปลี่ยนแปลงหากมอสโกนี่แหละครับยังไม่หยุดโจมตีผู้ที่ไร้การป้องกันตัวเองในกรุงเคียฟซึ่งก็ได้เปิดเผยการ์ดของตนขึ้นมาแล้วตามข้อมูลนี้นะครับสหรัฐได้แจ้งยูเครนนะครับว่าการโจมตีต่อโครงสร้างพื้นฐานของแคสเปียนไพป์ไลน์คอนสตรักเตียมนี่เลยครับซึ่งขนส่งน้ำมันคาซัคสถานมันจะส่งผลกระทบต่อบริษัทอเมริกันทำให้ตลาดน้ำมันไม่มั่นคงนี่เลยครับทำให้ JD Vance ต้องร้องขอไม่ให้โจมตีอย่างเป็นทางการยูเครนได้สัญญาว่าจะไม่โจมตีเรือบรรทุกน้ำมันนะครับในท่าเรือโนโวลอสซิฟนะครับหรือว่าเรือบรรทุกน้ำมันที่ไม่ใช่ของรัสเซียเว้นแต่เหล่านั้นจะอยู่ในบัญชีดำของเคียฟหรือว่ากำลังขนส่งน้ำมันสถานการณ์อาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาล่าสุดท่านผู้ชมครับเช้าเมื่อวานนี้20สิงหาคมโดนยูเครนได้ไปโจมตีท่าเรือน้ำมัน
ทามันเนฟติฟนะครับในรัสเซียในช่วงกลางคืนซึ่งก็อยู่ในบริเวณพื้นที่โนโวลอดซิสนี่แหละครับซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งอำนวยความสะดวกต่อการส่งออกน้ำมันในทะเลดำที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียการโจมตีทำให้เกิดเพลิงไหม้ที่ส่วนท้ายและทางตะวันตกของพื้นที่อุตสาหกรรมนี่แหละครับมันไปทำลายลานอุปกรณ์ถังเก็บนะครับท่อส่งมันกลายเป็นสัญญาณเตือนว่าถ้ารัสเซียยังโจมตีกลุ่มประชาชนที่ป้องกันตัวเองไม่ได้นี่แหละครับยูเครนพร้อมที่จะทำลายเส้นทางส่งออกน้ำมันของรัสเซียที่ยังเหลืออยู่เส้นเดียวทั้งหมดเลยครับซึ่งมันอาจส่งผลกระทบต่อบริษัทอเมริกันด้วยถ้าเผื่อสหรัฐนี่เลยครับไม่ช่วยกดดันปูตินในเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับปริมาณการสะสมอาวุธของรัสเซียจากตัวเลขที่ปรากฏออกมามันกลายเป็นสัญญาณการโจมตีที่จะหนักหน่วงมากขึ้นการที่ยูเครนขาดแพทริอตนี่แหละครับและสหรัฐไม่ยอมขายให้มันสามารถอ่านเกมของทรัมป์ได้2ทางหนึ่งก็คือปล่อยโอกาสทองให้ปูตินถล่มยูเครนอย่างหนักเพื่อยกดินแดนให้รัสเซียยุติสงคราม2ก็คือสหรัฐวิกฤตจริงนะครับจากแรงกดดันในตะวันออกกลางแต่สัญญาณที่ปูตินนี่แหละครับกำลังขยายแนวรบสงครามไปยุโรปนี่แหละครับอาจเป็นเพราะสหรัฐนี่แหละครับวิกฤตแพทริอตจริงไม่ใช่แค่หลอกอิหร่านมันทำให้ยูเครนตรงนี้ต้องหงายไพ่สำคัญในการโจมตีท่อส่งน้ำมันและเรือบรรทุกน้ำมันแม้ว่าเจดีแวนนี่แหละครับรองประธานาธิบดีสหรัฐจะร้องขอก็ตามเพราะกลัววิกฤตราคาน้ำมันที่มันจะลุกลามแต่ถ้ายูเครนจวนตัวท่านผู้ชมครับได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการโจมตีของรัสเซียอย่างเช่นเหตุการณ์เช้าเมื่อวานนี้ยูเครนคงไม่มีทางเลือกอื่นมีทางเลือกเดียวนั่นก็คือโจมตีเส้นทางส่งออกน้ำมันซึ่งเหลืออยู่เส้นทางเดียวของรัสเซียและมันก็จะกระทบบริษัทอเมริกันด้วยเพราะว่าถ้าเผื่ออเมริกันไม่ยอมช่วยเหลือไม่ขายแพทริอตให้ไม่กดดันรัสเซียไม่ให้โจมตีประชาชนยูเครนก็คงมีเส้นทางที่เลือกเหลืออยู่เส้นทางเดียวนี้แหละครับร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ